คนกับมารอคือเก่าแท็กซี่เสือกลงบ่ครับเพิ่นเสียวเสือกลงเด้อครับมูหน้าที่ยืนอยู่ตรงเสือกไหมหน้าที่ยืนอยู่ตรงเสือกเพิ่นเสียวเสือกลงมาสั่นเพิ่นบอกให้ลบคำดีละบอก
นนี้น้องสีใดนั่งนอนห้องนอนก่อนนำเสียงมาไกลไปเป็นของเขาผู้ดวงใจคือเสียดายเด้เสียดายแก้มนวลนางฝากทั้งบ้านก็คงสนุกเมื่อเดือนนอนเดียวรอก็คงจะจมมันเชื่อไปแล้วกลางคืนที่รับกันแค่ตัวมองเราเคยไปเมื่อจะเดินเข้าโซนในแค่เสียดายตัวอายยังคิดถึงสูนแต่ก็ขอบ่นก่อนไปหายเพียงกลางวันสุขสันต์ละเธอนวลน้องไปขอเงินส่งหลังใหญ่หัดใช้มาส่งกันไว้ตัวอายแฟนก็ส่งให้เธอจงน้องโด่งเรื่องเกินมองพี่นิ่มน้องแก้มสองฟ้าก็สั่งลาวันละสูเสียดายเด้เสียดายแก้มนวลนางฝากทั้งบ้านก็คงจะอยู่เกินเกินนอนเตียงรอหมอก็คงจะจมบ้านเชือนมีแล้วตั้งเกิดที่ทำเลยยังอยู่เหลือใจแข็งลายมองเราเคยไปเมื่อจะเดินเข้าสูนในแค่เสียดายตัวอายยังคิดถึงสูนแต่ก็ขอบ่นก่อนไปหายเป็นบางวันสุขสันต์ละเธอวันนอนไม่ขอเงินส่งหลังใหญ่หากใช้มาส่งกันไปผู้ชายแฟนก็ส่งได้ให้จงน้ำลงเล่นกันมองพี่นิ่มน้องแก้มสองฟ้าก็สั่งลาวันละสุดท้าย เสียงปรบมือต้อนรับน้องเต้ยออกเลยครับพี่น้องขอบคุณหลายๆกำลังแห่งใจก็มาคอมเพล กินเป็นยูเป็นต้องใช้เป็นประโยชน์ดีดีแต่มันโคมสูตรองค์กรได้ล่ะเป็นยังไงก็บางสั่งเนี่ยแต่ถ้ามันเรียนพูดเด็กเขาช่วงตลกกับว่าคืนยิบซักเอาธรรมดาแต่สลับซับเปี้ยนกันพี่แม่ขา ครับหลายสิ่งหลายอย่างเอามาหาพี่หาน้องคนนี้นะครับช่วงนี้นะครับก็สิเป็นช่วงตลกปุกห้าเนี่ยพร้อมกับรายการเต้ย ปกติอยู่บ้านนอกเขาจะเป็นช่องตลก แมน แต่ว่ามือนี้เวลาก็หลาย ครับ ก็เลยกระชับ กระชับเนาะมาเลยเนาะแล้วหลังจากช่วงนี้แล้วก็สิเป็นรายการเพลงนะครับคอนเสิร์ตเตยยาวๆให้พี่น้องได้มวลซื้อตลอดจนวันเลิกมากกันไปพวกเราครับ พี่น้องมาหลายตลอดพี่แม่ หลายลาวันนี้หลายแห่งอีนีขอบคุณหลายๆครับพี่น้องพ่อทีมพ่อป่าจากเรือพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาพี่น้องลังสีนะครับพี่น้องปทุมนะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับ พี่น้องซื้อบัตรเขามามือนี้คุ้มค่ะคุ้มแน่ คุ้มแบบไหนเนี่ย ในเบื้องระเบียบมาทศิลป์ได้เห็นเต้ายองได้เห็นท็อปนาราก่อนและก็ได้เห็นดวงจันทร์สวนมีค่ะไหนเลยรองูเข้าฝันค่ะว่าสิไปเบิ่งแนวอื่น มา ไปเบิ่งผู้สนับสนุนดีๆจากเขาอีกหนึ่งตู่ แมนครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราสิพาพี่น้องเตยย่าๆช่วงๆกันแล้วกันเนาะเอาฝากไว้ไส้แล้วหน้าสวยหน้าใสงดงามนะครับปเปลี่ยนปแปลงทั้งสี่ละการเต้นขาดตึงที่สำคัญใช่แล้วหน้าซุ่มซื้อกระชับกระช่วยกระชุ่มกระช่วยยาวนานหอด72 ชั่วโมงนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นำ 72 ชั่วโมงก็ต้องอาบน้ำเลย แมนนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์นะครับครีมสีจันทร์ฝากพี่ฝากน้องไว้นำกันแล้วกันเด้อเป็นซิวเป็นฝ่ายการจุดด่างๆบนใบหน้าใช้ได้หมดเลยผู้ใดมีปัญหาคือใส่แล้วหน้าดีผู้นำทีมงานพระเอกหมอลำเสียงอ่อนทองนารากร
สุมเขาวางสูงวางสูงวางแท่น้องโอ้ยน้องสาวเรนูนครเจ้านครพนมที่มาผู้ดีแท้ละน้องมาผู้ดีแท้ละน้องลงห้องว่างามหลายสาวเรนูเอ้ยโอ้โอ้โอ้ละน้อง ได้สู่ช่องทางอยากสมัยนี้เรนูงามหลายแต่น้องยอดสู้สายตาดูบ่มีฟ้างามหลายแต่น้องสาวตาทองเอ๊คำน
นุกกับระเบียบวัฒนศิลป์นะครับเอาสู้ๆจะมาในพี่น้องครับเอาเลยพี่น้องเอ๋ยคนบ้านแดนอีสานบ้านเฮานี่ปัตตานีกวางใหญ่สีวิไลอลังโกคนโม่หอกไอ้หมอนยิ่งเสียงแคนพิษยังว่าสิ่งเสียงแคนยังดังต่อบัดนี้เจอทันล่าพบพ่ออีสานโกหุ่งเฮือพี่น้องเข้าสู่รายการศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานรูปถ่ายทอดโดยศิลปินระเบียบวาทศิลป์กับคอนเสิร์ต62 ปีมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องแฟนๆในช่วงนี้ในการอีสานโชว์ Thank